Hi everyone, today I'm going to show you how to make salted caramel sauce at home. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิ่มจะมาโชว์การทำคาราเมลซอสที่บ้านง่ายๆให้ดูนะคะ This recipe is very easy with just 4 ingredients. You will have the most beautiful caramel sauce that you can make at home and is much better than the store-bought one.สูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะใช้ส่วนผสมแค่4อย่างนะคะแล้วคุณก็จะได้คาราเมลซอสที่อร่อยมากๆเลยค่ะอร่อยกว่าที่ไปซื้อจากที่ร้านอีกนะคะ A candy thermometer is not necessary. You don't have to use it. I will show you in this recipe how to make a caramel sauce without a thermometer. เครื่องวัดอุณหภูมิน้ำเชื่อมหรือ candy thermometer ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะนิ่มจะโชว์ให้ดูว่าเราทำคาราเมลซอสได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องวัดอุณหภูมิความร้อนค่ะ In go 200 gram of sugar ใส่น้ำตาลทรายลงไป200 กรัมนะคะ Followed by 100 ml of water ตามด้วยน้ำเปล่า100 มิลลิลิตรนะคะ Now I'm just trying to spread the sugar in the pot so it's all level ตอนนี้ก็เกลี่ยน้ำตาลในหม้อให้มันสม่ำเสมอกันนะคะ Using medium low heat ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ So I've come across some recipe that say you have to boil the sugar to 250 degree Fahrenheit to make caramel. So I'm going to wait and see how the sugars look at 250 degree Fahrenheit. นิ่มก็ได้ไปเจอบางสูตรนะคะที่บอกว่าให้ต้มน้ำตาลไปจนถึง120องศาเซลเซียสเพื่อที่จะทำคาราเมลซอสนะคะนิ่มก็จะรอดูก่อนนะคะว่าเมื่อน้ำตาลมันถึง120องศาเซลเซียสแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงจำไว้เลยนะคะสำคัญมากๆคืออย่าเดินหนีไปไหนแล้วก็อย่าคนน้ำตาลนะคะ Please remember do not leave the stove unattended and do not stir the sugar. When the sugar is boiling, it will start to splash up inside of the pot. You need a glass of water with a clean brush to brush down the sugar inside of the pot. This will prevent crystallization of the sugar.พอน้ำตาลมันเดือดมันก็จะกระเด็นขึ้นไปข้างๆขอบหม้อคุณต้องมีน้ำสะอาด1แก้วแล้วก็แปรงสะอาด1อันใช้แปรงจุ่มน้ำเช็ดรอบๆขอบหม้อนะคะเช็ดน้ำตาลที่มันกระเด็นขึ้นมานะคะเพื่อป้องกันการตกผลึกของน้ำตาลนะคะ You have to keep doing it every time you see the splash on the side to keep the side of the pot clean of sugar ก็ต้องคอยดูนะคะเวลาเห็นน้ำตาลมันเกาะอยู่ข้างๆขอบหม้อก็ต้องเช็ดมันออกไปนะคะ Another important thing is before you start making the caramel you have to have all the ingredients weigh up and measure up all ready to go และที่สำคัญอีกอย่างนะคะก่อนที่จะเริ่มลงมือทำคาราเมลซอสนะคะต้องเตรียมแล้วก็ชั่งตวงส่วนผสมทุกอย่างให้พร้อมก่อนนะคะค่อยลงมือทำAs you can see, the sugar is reaching firm boil stage, which is 250 degree Fahrenheit, and the sugar is still have no color whatsoever. ก็อย่างที่เห็นนะคะน้ำตาลความร้อนนี่ขึ้นมา120องศาเซลเซียสนะคะแต่ว่าน้ำตาลนี่ยังใสอยู่เลยนะคะไม่มีสีเลยค่ะ I'm just gonna take the thermometer out, and I'm only gonna use my eyes and my nose to judge when it's ready.นิ่มก็จะเอาที่วัดอุณหภูมิออกนะคะแล้วก็จะใช้แค่ตากับจมูกเป็นเครื่องวัดเมื่อมันได้ที่แล้วค่ะ At this stage where you start to get some color in the syrup you can swirl the pot to get it cooked evenly พอเวลาที่น้ำเชื่อมมันเริ่มมีสีแล้วนะคะเราก็ใช้วิธีหมุนวนหม้อนะคะแบบนี้เพื่อที่จะให้น้ำเชื่อมมันได้สีสม่ำเสมอทั่วกันนะคะ And don't forget to keep wiping down the side of the potแล้วอย่าลืมเช็ดข้างๆหม้อนะคะ Once you start to get the color you have to really pay attention because it will happen really fast พอมันเริ่มมีสีนี่ต้องดูแบบใกล้ชิดเลยนะคะเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ What I'm looking for is golden amber color สีที่มองหานะคะก็คือสีทองเกือบจะออกทองแดงนะคะAnd now it starts to smell like caramel ตอนนี้นะคะกลิ่นมันก็จะมาเป็นคาราเมลเลยค่ะ This is it This is what I'm looking for caramel นี่เลยค่ะสีแบบนี้เลยนะคะคาราเมล Turn the heat down add butter หลีไฟลงแล้วใส่เนยลงไปค่ะ Keep stirring until the butter is melt
Be careful because it will foam up and splash คนไปเรื่อยๆจนเนยมันละลายนะคะต้องระวังนะคะเพราะว่ามันจะเป็นโฟมขึ้นมาแล้วก็กระเด็นด้วยค่ะ Turn the heat off before you add 120 ml of room temperature thickened cream Be careful because it will foam up and splash ปิดเตาก่อนที่จะใส่วิปปิ้งครีม120มิลลิลิตรที่อุณหภูมิห้องนะคะต้องระวังนะคะเพราะว่ามันจะโฟมขึ้นมาแล้วก็กระเด็นด้วยค่ะ Now how easy is that I guarantee you is much better than the store-bought one and it's so easy to make you have to give it a go เห็นไหมคะมันง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็อร่อยกว่าที่ไปซื้อกินที่บรรจุขวดนะคะเพื่อนๆต้องลองดูนะคะสูตรนี้ The caramel will thicken as it cool down พอคาราเมลมันเย็นลงมันก็จะข้นขึ้นนะคะ I think this jar is a little bit too big so I'm gonna change it to smaller jar นี่ว่าขวดนี้มันใหญ่ไปนะเดี๋ยวเปลี่ยนมาใส่ขวดเล็กแล้วกัน